3 พฤศจิกายน ปี 1957 ยานสปุตนิก 2 ของสหภาพโซเวียตถูกปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศพร้อมกับสุนัขที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนามว่าไลกาที่ในเวลาต่อมาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการสำรวจอวกาศและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกไลกาเป็นสุนัขจรจัดตัวเล็กเพศเมียที่มีลักษณะโดดเด่นคือสงบและใจเย็นแถมยังปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมที่กดดันซึ่งนั่นทำให้ไลกาได้รับคัดเลือกในการเดินทางออกสู่อวกาศและโคจรรอบโลกคลิปนี้อับดุลเฮทูบนำเรื่องราวของไลกาตั้งแต่ช่วงเวลาของการเตร็ดเตร่อยู่บนท้องถนนจนกระทั่งเอาชนะแรงโน้มถ่วงออกสู่อวกาศในสภาวะไร้น้ำหนักและช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตที่รวมถึงความก้าวหน้าของมนุษยชาติที่ได้มาพร้อมกับความขัดแย้งและข้อถกเถียงในวงกว้างเกี่ยวกับหลักจริยธรรมไปติดตามกันครับ1. การคัดเลือกและฝึกฝนอย่างเฉพาะเจาะจงผู้คัดเลือกสุนัขเข้าสู่โครงการเริ่มต้นด้วยการเดินตามท้องถนนในกรุงมอสโกเมืองหลวงของสหภาพโซเวียตเพื่อค้นหาสุนัขพันทางเพศเมียที่มีลักษณะสงบและว่าง่ายสุนัขที่ผ่านการคัดเลือกในเบื้องต้นจะต้องสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเดินทางไปยังอวกาศด้วยความเชื่อที่ว่าสุนัขพันธุ์ผสมมีความแข็งแกร่งและปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงส่วนจุดเด่นของเพศเมียคือควบคุมการขับถ่ายทำได้ง่ายกว่าไม่ต้องยกขาเวลาปัสสาวะและมีขนาดตัวเล็กเหมาะสำหรับพื้นที่แคบภายในยานอวกาศนอกจากนี้ขนของสุนัขต้องมีสีอ่อนเพื่อให้มองเห็นได้ง่ายในกล้องที่ติดตั้งอยู่บนยานส่วนเหตุผลที่ต้องเลือกสุนัขจรจัดก็เพราะพวกมันปรับตัวได้ง่ายไม่ต้องการอาหารและการดูแลมากนักเบื้องต้นมีสุนัขผ่านการคัดเลือกหลายตัวแล้วนำมาฝึกฝนอย่างลับๆที่สถาบันการแพทย์อวกาศในมอสโกหลายเดือนเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการอยู่ในพื้นที่จำกัดและอยู่ภายใต้ความกดดันทั้งการฝึกให้อยู่ในกรงตลอดเวลาเพื่อให้คุ้นเคยกับการอยู่ในที่แคบและยังจำลองสถานการณ์ด้วยการหมุนเวียงเพื่อเรียนแบบแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นเมื่อจรวดปล่อยตัวและเปิดให้ฟังเสียงที่คล้ายกับเสียงปล่อยจรวดเพื่อให้พวกมันไม่ตื่นตกใจเมื่อเจอสถานการณ์จริงและสิ่งสำคัญคือการฝึกกินอาหารในรูปแบบของเจลลี่ซึ่งเป็นอาหารสำหรับการเดินทางในอวกาศและเพื่อให้เป็นที่จดจำได้โดยง่ายสุนัขที่ได้รับการคัดเลือกจะต้องถ่ายรูปขึ้นและมีชื่อที่เป็นเอกลักษณ์โดยคำว่าไลกาในภาษารัสเซียหมายถึงการเห่าไลกาได้รับคัดเลือกเหนือสุนัขตัวอื่นๆเพราะมีท่าทีสงบนิสัยใจเย็นเชื่องและสามารถปรับตัวได้ดีในพื้นที่แคบสีหน้าของไลกายังแสดงถึงความขี้สงสัยซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจในอวกาศโดยมีคำบอกเล่ากันว่าความจริงแล้วมีสุนัขตัวอื่นที่อาจปฏิบัติภารกิจได้ดีกว่าแต่เนื่องจากเพิ่งคลอดลูกและผู้ดูแลเกิดความผูกพันในระหว่างการฝึกจึงไม่ได้รับคัดเลือกให้เดินทางสู่อวกาศ 2. ภารกิจของไลกาและสปุตนิก 2 สปุตนิก 2 เป็นยานอวกาศที่บรรทุกไลกาขึ้นสู่อวกาศซึ่งถูกปล่อยโดยสหภาพโซเวียตจากสถานที่ปล่อยจรวดในคาซัคสถานในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 1957 การปล่อยสปุตนิก 2 นี้เกิดขึ้นประมาณ 1 เดือนหลังจากการปล่อยสปุตนิก 1 ซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกที่โคจรรอบโลกนักวิทยาศาสตร์ของโซเวียตมีความตั้งใจที่จะส่งสุนัขไปยังอวกาศเพื่อศึกษาผลกระทบจากการปล่อยตัวสภาวะไร้น้ำหนักและแง่มุมอื่นๆที่อาจมีผลต่อร่างกายมนุษย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมสำหรับการส่งมนุษย์ไปอวกาศในอนาคตเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำแพทย์ได้ผ่าตัดฝังอุปกรณ์ทางการแพทย์ในร่างกายของไลกาเพื่อเฝ้าติดตามการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตและการเคลื่อนไหวทางกายภาพซึ่งในขณะนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีความรู้เพียงพอเกี่ยวกับผลกระทบที่นักบินอวกาศจะต้องเผชิญในสภาวะไร้น้ำหนักทั้งในด้านร่างกายและจิตใจซึ่งสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบโดยตรงต่อการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ถูกต้องระหว่างปฏิบัติภารกิจไลกาได้รับการดูแลในห้องที่มีระบบฟื้นฟูอากาศซึ่งให้ออกซิเจนมีอาหารในรูปแบบเจลลี่และเบาะรองนั่งเพื่อให้ความสะดวกสบายนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งสายรัดเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวมีถุงเก็บของเสียและหัววัดอิเล็กโทรดเพื่อตรวจสอบสัญญาณชีพยานสปุตนิก 2 ยังมีการติดตั้งเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อวัดรังสีจากดวงอาทิตย์และอนุภาคจักรวาลเพื่อเก็บข้อมูลและส่งกลับมายังโลก
ตามกำหนดการยานสปุตนิก 2 จะต้องโคจรรอบโลก 2,570 รอบเป็นระยะเวลารวมประมาณ 5 เดือนก่อนที่จะกลับเข้าสู่บรรยากาศโลกในวันที่ 14 เมษายน ปี 1958 3. ไลกาอยู่โดดเดี่ยวในอวกาศในช่วงทศวรรษที่ 1950 และ 1960 สหภาพโซเวียตได้ส่งสุนัขจำนวนหนึ่งขึ้นทดลองการบินในอวกาศทั้งแบบซับออร์บิทัลหรือบินสูงกว่า 100 กิโลเมตรแล้วกลับลงมาโดยไม่โคจรรอบโลกและแบบออร์บิทัลหรือบินขึ้นไปสูงกว่า 100 กิโลเมตรและโคจรรอบโลกซึ่งไลกาเป็นสุนัขตัวแรกที่ปฏิบัติภารกิจเดินทางสู่อวกาศและโคจรรอบโลกในยุคนั้นสหภาพโซเวียตได้ส่งสุนัขจำนวนมากไปยังอวกาศเพื่อทดลองเกี่ยวกับผลกระทบของการบินในอวกาศทำให้สุนัขบางตัวเสียชีวิตซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากความล้มเหลวทางเทคนิคโดยเฉพาะไลกาซึ่งเป็นสุนัขที่มีชื่อเสียงที่สุดในกลุ่มนี้ที่การเสียชีวิตมีข้อถกเถียงเป็นอย่างมากโดยในตอนแรกสหภาพโซเวียตรายงานว่าไลกาเข้าสู่วงโคจรได้อย่างปลอดภัยและมีชีวิตอยู่ในวงโคจรเป็นเวลา1 สัปดาห์โดยมีการเผยแพร่ภาพถ่ายของเธอที่ดูเหมือนว่ายังคงปฏิบัติภารกิจอยู่จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 1957 ก่อนจะมีการรายงานว่าไลกาได้จากไปอย่างสงบโดยไม่เจ็บปวดใดๆอย่างไรก็ตามหลาย10 ปีต่อมาพิพิธภัณฑ์อากาศยานและอวกาศแห่งชาติได้เปิดเผยข้อมูลใหม่เกี่ยวกับไลกาสุนัขตัวแรกที่เดินทางสู่อวกาศในยานสปุตนิก 2 ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจสาเหตุการเสียชีวิตของเธอได้อย่างชัดเจนขึ้นโดยในระหว่างการบินไลกาเผชิญกับความเครียดอย่างมากอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นจาก103 ครั้งต่อนาทีเป็น240 ครั้งต่อนาทีและอัตราการหายใจเพิ่มขึ้นเกือบ4 เท่าและเพียงแค่ประมาณ 5-7 ชั่วโมงหลังจากปล่อยยานระบบควบคุมอุณหภูมิในยานไม่สามารถทำงานตามปกติทำให้อุณหภูมิในห้องของไลกาเพิ่มสูงขึ้นถึง40 องศาเซลเซียสส่งผลให้สัญญาณชีพของไลกาหายไปไม่มีการส่งสัญญาณของการมีชีวิตจากยานอีกต่อไปซึ่งหมายความว่าไลกาเสียชีวิตจากความร้อนและความเครียดภายในเวลาประมาณ7 ชั่วโมงหลังจากปล่อยยานการเปิดเผยครั้งนี้ทำให้รู้ว่าแม้ว่าไลกาจะสามารถเข้าสู่วงโคจรได้อย่างปลอดภัยแต่เธอไม่ได้มีชีวิตอยู่ในวงโคจรตามที่รายงานในตอนแรกและสปุตนิก 2 ยังคงปฏิบัติงานตามภารกิจเดิมคือโคจรรอบโลกต่อไปอีก5 เดือนโดยไม่มีสัญญาณชีพจากไลกานอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์โซเวียตยังเปิดเผยอีกว่าการสร้างระบบควบคุมอุณหภูมิที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้สำหรับยานอวกาศในระยะเวลาที่จำกัดนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมงานมีเวลาเพียง4 สัปดาห์ในการออกแบบและสร้างยานอวกาศสปุตนิก 2 เพื่อให้ทันกำหนดเส้นตายการเฉลิมฉลองครบรอบ40 ปีการปฏิวัติบอลเชวิกการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองที่ทำกับไลกาสุนัขตัวแรกที่เดินทางสู่อวกาศได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับสิทธิสัตว์โดยเฉพาะในบริบทของการทดลองที่ทำเพื่อการสำรวจอวกาศมีการออกมาประท้วงสหภาพโซเวียตเนื่องจากนักวิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าการที่ไลกาต้องจบชีวิตลงนั้นเป็นการตัดสินใจโดยเจตนาเพราะสหภาพโซเวียตทราบดีว่าเทคโนโลยีในขณะนั้นไม่เพียงพอที่จะรักษาชีวิตของไลกาให้กลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย 4. ไลกาช่วยเปิดทางมนุษย์สู่อวกาศสร้างมาตรฐานการใช้สัตว์ทดลองก่อนการเดินทางของไลกาสหภาพโซเวียตเคยส่งสุนัขหลายตัวออกไปยังอวกาศในวงโคจรระดับต่ำเป็นเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีเพื่อทดสอบว่าสิ่งมีชีวิตสามารถมีชีวิตอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักได้หรือไม่และถึงแม้จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างถึงความเหมาะสมแต่การเดินทางของไลกาเป็นหนึ่งในความสำเร็จครั้งสำคัญในการทำงานด้านอวกาศนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการทดสอบโดยใช้สัตว์ทดลองบินไปในอวกาศมีความสำคัญต่อการเตรียมความพร้อมสำหรับมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาเรื่องการตอบสนองของร่างกายและจิตใจในสภาวะนอกโลกแต่การทดลองควรต้องเป็นไปอย่างมีมนุษยธรรมเนื่องจากมีหลายสิ่งที่เราไม่สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของมนุษย์ได้เช่นการตอบสนองต่อสภาวะไร้น้ำหนักซึ่งส่งผลต่อการทำงานและความสามารถในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากที่เคยพบเจอในชีวิตประจำวันแม้ว่าการเดินทางของไลกาจะไม่ใช่สิ่งที่ควรยินดีนักแต่ไลกาได้มอบข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าทางวิทยาศาสตร์ช่วยพัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบยานอวกาศและระบบสนับสนุนชีวิตการเดินทางนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศเพราะเป็นขั้นตอนแรกสู่การส่งมนุษย์ไปยังอวกาศในภายหลัง
อย่างไรก็ตามการเสียสละของไลกาทำให้นักวิจัยต้องพิจารณาเรื่องจริยธรรมในการใช้สัตว์ในการทดลองอย่างรอบคอบมากขึ้นในเวลาต่อมาเพราะไลกาไม่เพียงแต่เป็นผู้เสียสละที่สร้างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ให้แก่มนุษย์แต่ยังทิ้งมรดกที่สำคัญไว้นั่นคือมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับการวิจัยที่ใช้สัตว์ซึ่งทำให้มนุษย์ตระหนักถึงความรับผิดชอบในการปฏิบัติต่อสัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพื่อหลีกเลี่ยงการทำซ้ำความผิดพลาดในอดีตโดยเฉพาะในงานทดลองการเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ช่วยให้นักวิจัยแสวงหาแนวทางที่เหมาะสมในการสร้างมาตรฐานใหม่ที่เคารพต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของสัตว์ 5. สุนัขไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เดินทางสู่อวกาศก่อนหน้าสุนัขยังมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่ช่วยกลุยทางให้กับการเดินทางไปอวกาศของมนุษย์โดยแมลงวันผลไม้นับเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่ถูกส่งขึ้นไปในปี 1947 เพื่อทดสอบผลกระทบของรังสีคอสมิกที่ระดับความสูง 171 กิโลเมตรจากพื้นดินหลังจากนั้นไม่นานในช่วงปี 1948 ถึง 1951 มนุษย์ได้ส่งลิงและหนูขึ้นสู่อวกาศหลายครั้งในขณะที่สหภาพโซเวียตเคยส่งสุนัขรวมหลายสิบตัวขึ้นสู่อวกาศตลอดช่วงปี 1950 โดยเดซิกและซีแกนเป็นสุนัขคู่แรกที่ถูกส่งขึ้นในปี 1951 การเดินทางทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนยูริ กาการินผู้ซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกที่เดินทางไปในอวกาศและโคจรรอบโลกได้สำเร็จในภารกิจวอสต็อก 1 ในปี 1961 ที่เขาสามารถกลับลงสู่พื้นโลกด้วยร่มชูชีพได้อย่างปลอดภัยปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการเดินทางออกสู่อวกาศของมนุษย์เกิดได้เพราะการเสียสละของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้โดยเฉพาะการบุกเบิกการเดินทางสู่อวกาศของไลกาสุนัขตัวแรกที่ออกสู่อวกาศและโคจรรอบโลกที่ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการสำรวจอวกาศจวบจนปัจจุบันและด้วยเหตุนี้การจากไปและข้อมูลที่ล้ำค่าที่ไลกามอบให้แก่มนุษย์จึงยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนจนถึงทุกวันนี้